ครับพันเบิร์ดได้ไม้แล้วครับหน้าคลองครับเนี่ยติดตามนะครับมันนะครับคือบทจมเบิร์ดเบียดวะมันลอยน้ำเชือกนั่นหรือเปล่าตึกๆแต่ว่าวันง่ายอยู่วะวันง่ายนะในการแฮในการเอาแฮกมันครับทะเบิงครับที่ไปเอา